ราบเรียนท่านว่าสุภาษิตนี้น่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับผู้บริหารที่จะต้องวางตัวให้เป็นหลักชัยให้กับองค์กรในทุกๆองค์กรที่ท่านทำหน้าที่บริหารที่ผู้ตั้งคำชาของท่านลูกน้องของท่านแม้ลูกหลานของท่านจะได้เรียนแบบท่านเพื่อนำพามาซึ่งความสำเร็จในชีวิตนะครับการพัฒนาคนเรื่องประเทศไทยยุค 4.0 ที่แก่ระบบการจัดการคนการสร้างคนเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆส่วนกุหลาบวิทยาลัยพูดมานานแล้วสุภาษิตนี้ให้ครูสร้างเด็กเพื่อให้เด็กไปสร้างชาติกับผมไม่ใช่ศิษย์เก่าสวนกุหลาบแต่ว่าได้รับเชิญให้ไปร่วมกิจกรรมหลายครั้งมากโดยโรงเรียนสวนกุหลาบยังกรุณารำลึกถึงผู้อำนวยการท่านแรกก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ผมได้กราบเรียนกับท่านโรงเรียนก็เลยให้กับผมได้มีโอกาสไปพบปะกับลูกหลานเยาวชนที่นั่นที่อาคารตึกยาวครับที่ว่าเป็นอาคารเรียนที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอยู่ริมถนนเลยโถสามีพิพิธภัณฑ์นะครับแล้วก็มีห้องเล็กๆเป็นพิพิธภัณฑ์รำลึกถึงสมเด็จพระพระยาดำรงน่าจะเป็นสถานศึกษาแห่งเดียวครับทั้งที่จริงสมเด็จทรงเกี่ยวข้องกับสถานศึกษาหลายแห่งแต่ได้มีรับสั่งไว้ว่าไม่ขอให้ตั้งชื่อตามท่านโดยเด็ดขาดขอให้ความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงถวายแด่องค์พระมหากษัตริย์แต่เพียงเท่านั้นทั้งที่จุฬาในฐานะที่ท่านเป็นผอ.ก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี้จะไม่มีพระนามหรือชื่อของท่านปรากฏในอาคารเรียนใดทั้งสิ้นคือเชื่อตามที่หม่อมเจ้าคุณพิสมัยเดชกุลพระธิดาได้ให้เป็นคำอธิบายไว้จุฬาจะเชื่อฟังอย่างมากไม่มีเลยครับน่าจะมีเพียงสถานศึกษาแห่งเดียวที่ไปตั้งชื่ออาคารแต่หลังจากที่สมเด็จสิ้นพระชนม์จากไปนานแล้วก็คืออาคารเรียนดำรงราชานุภาพของเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสวนใหญ่ที่ปากคลองตลาดที่ท่านผู้มีเกียรติเดินเข้าไปข้างสนามฟุตบอลก็จะเห็นอาคารนี้โดดเด่นเป็นสง่าพระองค์ท่านทราบว่าอาจจะคงดีพระทัยแต่คงจะเสียพระทัยต่อสิ่งที่ได้ฝากไว้ว่าไม่ประสงค์ที่จะให้พระนามท่านไปปรากฏในตึกเรียนสถานที่อะไรต่างๆใดๆทั้งสิ้นพิพิธภัณฑ์ที่กระผมเป็นประธานอยู่ในขณะนี้คือพิพิธภัณฑ์วังวรเดชหรือพิพิธภัณฑ์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนี่เป็นการตั้งชื่อขึ้นเพื่อให้ผู้คนจะได้ทราบว่ายังมีพันธุ์ที่ตั้งขึ้นเพื่อรำลึกถึงท่านในฐานะที่เป็นพระบิดาของประวัติศาสตร์โบราณคดีของไทยแล้วก็เป็นคนที่นักปกครองมีความเคารพนับถือไม่เก็บค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นที่ปปช.เคยประกาศว่ากระผมร่ำรวยอะไรนี่ท่านคุณเกียรติอย่าไปเชื่อนะครับทางปปช.ก็พูดไว้ในรายละเอียดครบเชิญแต่ว่าบางทีข่าวออกไปไม่เต็มโอ้ท่านพูดไว้โดยละเอียดว่ากระผมเป็นเจ้าของพิพิธภัณฑ์ก็คงรวยด้วยประการชนิดเหมือนเป็นเจ้าวาดวัดนะเดี๋ยวลูกชายกับผมก็จะต้องรักษาสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้ต่อไปเราเรียกว่าโรงเรียนดำรงราชานุภาพตอนนี้ทางหลักสูตรข้าราชการการเป็นข้าราชการที่ดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาทมาจัดเป็นรุ่นที่ 52 แล้วไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมรอยัลพรินเซสถนนลานหลวงเยื้องกับสภาพัฒน์หอสมุดเปิดทุกวันเวลาราชการเป็น e-library แห่งแรกที่ถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทยครับเรายึดถืออุดมการณ์ก็คือ small is beautiful ที่13หลักการทรงงานไม่ได้จะให้ทุกคนทำให้ครบแต่ถ้าทำได้ก็จะเป็นเรื่องที่พิเศษยิ่งพระองค์ท่านก็จะไม่เสด็จจากพวกเราไปไหนเลยจะประทับอยู่กับเราตราบนานแสนนานอยากนำเสนอต่อท่านผู้มีเกียรติว่าภาพต่างๆเหล่านี้ที่ท่านได้รับชมนะครับหากท่านประสงค์ที่จะเอาแฮนดี้ไดฟ์ที่ท่านพอดีพกมาด้วย
ท่านก๊อปไปได้เลยครับถ่ายอาจจะไม่ชัดเจนทั้งหมดท่านก๊อปไปได้เลยแต่ท่านช่วยอ้างนิดหนึ่ง reference ให้กับหอสมุดสมเด็จกรมพระยาดำรงซึ่งทำโครงการนี้ร่วมกับกระทรวงมหาดไทยก็จะได้เป็นออเนอร์ให้กับหน่วยงานทั้งสองแล้วก็ข้อมูลทั้งหลายปัจจุบันต้องมีที่มานะครับถ้าท่านไม่รีเฟอร์ไปถึงแหล่งที่มามันก็จะเลื่อนลอยเดี๋ยวนี้การอ้างบรรณานุกรม references ต่างๆเป็นเรื่องสำคัญก็ผมจะดีใจมากหากท่านคุณนำไปมอบให้กับลูกหลานเอาไปใช้โครงการที่สอนน้องหรือว่ารับชั่วโมงเรียนเพิ่มชั่วโมงรู้อะไรอย่างนี้ซึ่งครูบาอาจารย์น่าจะดีใจที่ได้เห็นภาพต่างๆเหล่านี้ไม่ได้สมวนลิขสิทธิ์ครับก็ผมกลับจะกราบขอบพระคุณท่านหากท่านช่วยนำไปขยายผลให้ด้วยภาพนี้เป็นภาพเมื่อวันที่ผู้อำนวยการใหญ่ของสหประชาชาติได้เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชท่านได้รับชมไลฟ์จากกรุงปารีสนะครับวันนั้นกระผมยังอยู่ที่ทำงานแต่ได้ชมแล้วก็รู้สึกขนลุกมากเลยแม้กระทั่งตัวท่านผอ.ซึ่งเป็นสุภาพสตรีก็พูดแบบติดขัดนะครับท่านจำได้ว่าท่านพูดไม่ได้เต็มปากเต็มคำแสดงว่าท่านมีความผูกพันความทรงจำกับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9เป็นอย่างมากในระหว่างที่ท่านอ่านเนี่ยอย่างเช่นคำสอนซึ่งเป็นการใช้คำง่ายๆอันนี้เป็นภาพที่ทางยูเนสโกได้ฉายให้รับชมในวันนั้นก็เกิดขึ้นซึ่งความรู้สึกกับกระผมว่าพระราชทานสอนเป็นอะไรที่งดงามอย่างมาก On the two kinds of knowledge education can be divided into two kinds of knowledge first is the academic knowledge which will be beneficial to oneself and the country if applied after completing the course of learning second is moral knowledge or Dhamma. That is, learning how to conduct oneself. Both require wisdom on the part of the learner, but those who use only the academic knowledge without moral knowledge cannot be considered persons of wisdom. His Majesty King Bhumibol Adulyadejผมสังเกตท่านผู้อำนวยการใหญ่ของยูเนสโกทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและในพระบรมราโชวาทนี้เป็นอย่างมากแล้วก็รู้สึกเสียงจะเครือนะครับในวันนั้นที่ท่านได้กล่าวรำลึกถึงในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของปวงชนชาวไทยอยากกราบเรียนเชิญท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้บริหารทุกท่านช่วยกันน้อมนำสิ่งที่เป็นความทรงจำคนไทยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ไปประกอบใช้และให้ลูกหลานของเราด้วยเพื่อที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9จะไม่เสด็จจากพวกเราไปไหนเลยจะประทับอยู่ในดวงใจของพวกเราทุกคนตราบนานเท่านานเป็นพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระพิยมหาราชรัชกาลที่ 5ผมว่าข้อนี้น่าจะเป็นโจทย์ในเรื่องของความปรองดองควบคู่ไปกับสิ่งที่หลายภาคส่วนค้นคว้ากันมาแต่ข้อนี้เป็นข้อที่ทางวปอ.หลายท่านบอกว่าดีใจจริงที่ได้นำเรื่องนี้กลับมาทบทวนหนูลืมกันไปมากมีท่านนักศึกษาท่านหนึ่งกล่าวกับกระผมบอกดีใจมากที่นำกลับมาทบทวนกันใหม่หน้าที่คนในชาติบรรทัดที่ 6ที่เน้นไว้เป็นตัวอักษรตัวใหญ่เพราะว่ามีหน้าที่ที่จะต้องมีรักซึ่งกันและกันแต่จะต้องกระทำการตามกำลังของตนที่จะกระทำได้เพื่อให้บ้านเมืองของเรามีความสุขรุ่งเรืองขึ้นทรงมีพระดำรัสพระราชทานสอนปวงชนชาวไทยไม่ใช่
ทะเลาะกันขัดแย้งกันมีผลประโยชน์อะไรทั้งหลายไม่ใช่ conflict of interest อย่างเรื่องสีเนี่ยน่าจะจบได้โดยบริบูรณ์ถ้าท่านได้รับฟังจากศาสตราจารย์ชาวอังกฤษที่พูดไว้สีเนี่ยมีไว้เพื่อกิจกรรมสร้างสรรค์นานามีไว้เพื่อกิจกรรมกีฬาเป็นต้นจะได้เชียร์ได้ถูกข้างถูกประเภทถูกทีมอย่างฟุตบอลโลกอะไรเนี่ยเราก็เห็นคุณค่าของสีแต่จะไม่มีประเทศไหนที่นำสีมาแบ่งแยกผู้คนให้เป็นศัตรูระหว่างกันเราคงต้องช่วยกันให้จบลงโดยบริบูรณ์นะครับแล้วก็ให้คนไทยกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันมีหลายคนก็จะพูดว่าเราจะรักกันได้เหมือนเดิมก็คือสังคมต้องเป็นสังคมธรรมาภิบาลโดยแท้พวกเราทุกคนจะต้องช่วยกันโดยทุกท่านโดยศักยภาพของทุกท่านซึ่งมีอยู่โดยพร้อมอยู่แล้วสุดแต่ท่านจะได้กรุณานำไปประกอบใช้กันได้อย่างไรเป็นภาพสุดท้ายที่ผมขอนำเสนอแล้วก็น่าจะมาประสานเข้ากับศาสตร์ของพระราชาที่พวกเรามองเห็นว่าเป็นคุณค่าแห่งชีวิตเป็นพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6ภาพนี้กระผมได้จากจังหวัดนครปฐมเมื่อครั้งไปเป็นผู้ราชการจังหวัดที่นั่นก่อนย้ายไปอยู่เชียงใหม่ชาติใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผลแม้ชาติย่อยยับอับจนบุคคลจะสุขอยู่อย่างไรก็จะเป็นอะไรที่ทันสมัยตลอดกาลนะครับสิ่งนี้ที่เราทุกคนน่าจะช่วยกันน้อมนำสู่การปฏิบัติให้ได้สร้างสังคมที่มีระเบียบวินัยความเรียบร้อยการรู้จักสิ่งที่เรียกว่าเป็นอัธยาศัยไมตรีแก่กันมีมิตรจิตมิตรใจต่อกันไม่ใส่ร้ายป้ายสีไม่อิจฉาริษยาอะไรเนี่ยซึ่งอยากให้สิ่งต่างๆเหล่านี้จบลงไปไม่ว่ากล่าวบุคคลรับหลังการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยต้องให้เกิดความเข้าใจอยากให้ท่านฟังจากผู้เชี่ยวชาญชาวเดนมาร์กแม้แต่ชาวสิงคโปร์ที่ผมเคยคุยด้วยเขาบอกมิสเตอร์ปนัดดาเรื่องชนิดไปห้ามไม่ได้มันเป็น freedom of speech เป็น their rights แต่อยู่ไม่น่าจะวิตกมากเพราะอย่างในประเทศของฉันนี่สุดท้ายกลุ่มคนที่ชอบโพสอะไรที่ไม่จริงหลอกลวงให้ร้ายคนคือไม่มีความบริสุทธิ์ใจไม่มีความเป็นธรรมไม่ซื่อตรงต่อตนเองและสังคมก็ผมชอบใจมากเลยเขาใช้คำกับผมว่ากลุ่มคนเหล่านี้จะกลายเป็น minority ไปในที่สุดกลายเป็นส่วนน้อยไปในที่สุดแล้วก็โดน discriminate ออกไปส่วน majority ก็ยังจะเป็นชนส่วนใหญ่ที่ยึดถือความถูกต้องความเที่ยงธรรมเขาก็ยังรวมตัวเขาได้และมักจะไม่มีเขาใช้คำว่าปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันคนสองกลุ่มเราจะเกิดภาพเช่นนั้นได้ไหมครับผมขออนุญาตที่จะกราบยกตัวอย่างเช่นท่านพลตำรวจเอกวสิทธิ์เดชบุญชรที่ท่านเพิ่งจะจากพวกเราไปเมื่อคืนนี้แต่ทั้ง2 อาทิตย์มาแล้วมีการแชร์ข่าวว่าท่านจากไปแล้วหลายท่านคงได้รับนี่การแชร์อะไรชนิดนี้มันผิดมารยาทจนกระทั่งมีทายาทลูกหลานต้องมาออกข่าวว่าพ่อยังอยู่มันไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องของที่เขาใช้คำว่า etiquette นี่ไม่ใช่มารยาทนะครับเพราะถ้าท่านใช้คำว่ามารยาทก็คือ manners etiquette นี่คือสิ่งที่พึงจะต้องปฏิบัติสิ่งที่ควรจะละเว้นการปฏิบัติเช่นเรื่องความทุจริตความซื่อสัตย์สุจริตนี่ etiquette มาจากรากศัพท์ภาษาฝรั่งเศสที่กระผมคิดว่าการเมืองการปกครองไทยน่าจะต้องมีสิ่งเหล่านี้มากๆแล้วประชาธิปไตยไทยจะได้ไปรอดสักทีนะครับแล้วก็ไม่ต้องดูหนังซ้ำกันบ่อยๆ
กราบเรียนฝากทุกท่านไว้หรืออย่างคนไปเขียนเป็นสตอรี่หัวภาษาไทยเรื่องเครื่องบินมาเลเซียนี่เหตุสักประมาณ2 ปีแล้วเขียนเป็นเรื่องเป็นราวซึ่งติดด้วยมารยาทแล้วก็ไม่ใช่เรื่องจริงภาษาไทยนะคงจะงานว่างมากเขียนเป็นตุเป็นตาเครื่องโดนให้แจ็คติดต่อกลับไปยัง KL ปฏิเสธไม่ติดต่อด้วยกัปตันได้ตัดสินใจขับเครื่องไปจนกระทั่งน้ำมันหมดซึ่งทางการของประเทศนั้นก็ออกมาปฏิเสธแสดงว่ามีคนไปแปลจากภาษาไทยให้กับทางการประเทศนั้นเพราะคนแชร์กันเยอะมากนี่อย่างท่านอมยิ้มท่านคงจะได้รับการแชร์แล้วผมได้รับมาจากหลายห้องมากจนตอนแรกนึกว่าเป็นเรื่องจริงว่าเครื่องโดนไฮแจ็คบนเส้นทางKLไปปักกิ่งแต่ว่าทางการของประเทศท่านแนะนำว่าไม่ให้เครื่องกลับลงมาแล้วจะไม่มีการคอมมิวนิเคตด้วยขอให้เครื่องติดต่อไปลงที่สมุทรปราการหรือไปลงที่กรุงฮานอยพอถึงจุดนี้เขาเลยเช็คได้เลยเพราะทั้งฮานอยทั้งสุวรรณภูมิเคยได้รับการติดต่อนี่ทางการมาเลเซียก็ยุติการค้นหาแล้วตามที่ทุกท่านทราบนะครับเป็นเรื่องมหัศจรรย์แต่จริงนะครับเครื่องบินหายไปทั้งลำเป็นที่มาของการที่ผู้โดยสารของเครื่องบินหลายๆลำหลายๆบริษัทอยากเห็นหน้าค่าตานักบินก่อนที่เราจะเดินทางว่าเราจะเชื่อมั่นเชื่อใจอะไรได้สักแค่ไหนก่อนที่กระผมจะกราบลาท่านอยากให้ท่านรับชม VTR ที่เป็นภาพที่หาดูได้ยากทางหอจดหมายเหตุแห่งชาติต้องขอบพระคุณกรมศิลปากรช่วยคนหาภาพนี้ให้เป็นพระบรมฉายาลักษณ์ซึ่งทรงฉายทุกภาพเลยนะครับที่เมืองเชียงใหม่พระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมประสบนิกรชาวเชียงใหม่มีภาพของชาวเขาชาวดอยที่เป็นกำนันนั่งแบบเอกเนกเลยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวไม่ได้ทรงถือพระองค์เลยมีภาพที่ดอยอ่างขางอำเภอฝางซึ่งเมื่อก่อนปลูกพืชกัญชายาฝิ่นแต่ได้ถูกแปลงเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเป็นวิถีชีวิตโดยสิ้นเชิงกระผมถึงได้พูดไปกับเด็กๆสถานพินิจที่ไปนำส่งที่ไปขายอะไรเนี่ยนี่เท่ากับช่วยตรงตะเก็บพรมแดนนะเพราะเมืองไทยตอนนี้ไม่มีการปลูกเด็ดขาดแล้วไม่มีเลยถ้าข่าวออกไปทีก็มันอายเขานะลูกๆพูดกับลูกๆสถานพินิจชอบจะใช้คำว่า drugs ที่มาขายในประเทศที่3ที่4เนี่ยมาจากเนเบอร์ของประเทศไทยแล้วก็ผ่านประเทศไทยซึ่งฟังดูแล้วเราเสียชื่อนะลูกๆต้องไม่ไปกระทำการฉะนั้นอย่าให้ใครมาครอบงำเราซึ่งลูกๆก็ให้คำมั่นสัญญาครับท่านจะเห็นภาพที่น่าประทับใจอย่างมากก็คือวันที่เสด็จทรงเปิดพระอนุสรณ์สถานรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ดอยอินทนนท์แล้วก็ความทรงจำของนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่รังเกล้าทั้ง2พระองค์ทรงเปียโนพระราชทานให้นักศึกษามช.ขับร้องเพลงถวายนักศึกษารุ่นนั้นได้กล่าวไว้ในหนังสือของความทรงจำเมื่อครั้งที่ผมเป็นผู้ว่าเชียงใหม่บอกร้องเพลงกันไปแล้วก็น้ำตาไหลกันไปนึกไม่ถึงเลยว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีนาถรัชกาลที่9จะทรงเปียโนพระราชทานให้เชิญท่านผู้เกียรติรับชมครับเพลงที่ใช้ประกอบจะเป็นเพลงทำนองคือเพลง1 ใน 100ความยาว4 นาทีครึ่งครับ ภาพจะเริ่มต้นจากที่วัดพระธาตุดอยสุเทพครับตรงภาพจะเป็นภาพที่ใช้สีน้ำตกแต่งงดงามเหลือเกินครับ
ครับขอบพระคุณหมอจดหมายเด็กของชาติเชียงใหม่ครับดอยอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พระพรหมท่านมั่นปัจจุบันคืออำเภอกัลยาณิวัฒนาครับชายพระรูปกับเจ้านายฝ่ายหนึ่งครับเสด็จพระเดินเยี่ยมโรงเรียนดาราวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นี่ที่กระผมขออนุญาตค้างไว้เป็นภาพของความทรงจำของเจ้านายฝ่ายเหนือพร้อมกับประสบนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ได้ฟ้อนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านหลังจากที่เสด็จสวรรคตแล้วเป็นภาพที่งดงามมากเห็นมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆข้าราชการที่เชียงใหม่เล่ามาว่าท่านฟ้อนด้วยความตั้งอกตั้งใจแล้วก็ร้องไห้กันโดยตลอดเวลาด้วยความคิดถึงพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวต้องขอกราบเรียนท่านนิดเดียวครับ
และตอนนี้ว่าเจ้านายฝ่ายเหนือมีบุญคุณต่อประเทศไทยนะครับควีนวิกตอเรียเคยที่จะขอเจ้าดารารัชมีเป็นพระธิดาบุญธรรมถึงขนาดจะสถาปนาให้เป็น Princess of เชียงใหม่แล้วก็ให้ถือว่าเป็น members ของ royalty ของประเทศอังกฤษด้วยแต่เจ้านายฝ่ายเหนือโดยเฉพาะพระบิดาของเจ้าดารารัชมีได้ทรงปฏิเสธแล้วก็ได้รีบเร่งโดยทันทีแสดงถึงความรักและความผูกพันที่มีต่อพระบรมราชวงศ์จักรีโดยเฉพาะในช่วงเวลานั้นก็คือในสมัยของรัชกาลที่ 5เจ้าดารารัชมีได้เป็นพระราชชายาในรัชกาลที่ 5ในเวลาต่อมาท่านคุณเกียรติคงจำได้ที่ข่าววิทยุนำมาเรื่องหมอกทุ่งเกตมาพูดหลังจากที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ได้เสด็จสวรรคตหมอกทุ่งเกตนี้หม่อมเจ้าคุณพิสมัยผู้มีศักดิ์เป็นย่าของวิทยากรได้บันทึกไว้บอกว่าตั้งแต่รัชกาลที่ 5ได้เกิดหมอกทุ่งเกตนี้ถ้าท่านยังอยู่วันนี้ก็คงจะต้องมีพระนิพนธ์เพิ่มเติมไม่ได้มาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสมัยรัชกาลที่ 9 23 ตุลาคมวันเสด็จสมณคตของในหลวงรัชกาลที่ 5บอกหมอกลงหนาจัดมากในกรุงเทพผู้คนนั่งกันอยู่ใกล้ๆกันก็ยังแทบจะมองไม่เห็นกันอากาศหนาวเย็นในขณะซึ่งพระบรมโกศได้อัญเชิญผ่านถนนราชดำเนินผู้คนกอดกันร้องไห้ทั้งไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลยมีบางคนเข้ามาพูดกับหม่อมเจ้าคุณพิสมัยบอกนิ่งขอกอดด้วยทำไมในหลวงจึงด่วนเสด็จจากพวกเราไปถึงเพียงนี้เจ้าดารารัชมีก็ได้กราบทูลสมเด็จพระพยาดำรงขอให้นำเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่คือในหลวงรัชกาลที่ 6ได้นำเข้าเฝ้ารัชกาลที่ 6ได้ทรงมีพระราชดำรัสถามว่าด้วยเหตุอันใดหรือจึงจะกลับเชียงใหม่ไม่อยู่กันในพระนครต่อไปหรือท่านตอบเช่นนี้ครับซึ่งอยู่ในความทรงจำของเจ้านายฝ่ายเหนือและชาวเชียงใหม่ตราบจนทุกวันนี้ท่านตอบว่าเห็นที่จะอยู่ต่อไปไม่ได้ผมฉันคิดถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวใจจะขาดทรงใช้คำว่าใจจะขาดมองไปทางไหนก็เห็นแต่พระองค์ท่านจะขอพระราชทานพระราชานุญาตกลับไปดำรงพระชนชีพในวาระสุดท้ายที่เชียงใหม่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ขอพระราชทานคำมั่นสัญญา1 ข้อหากทรงยอมก็จะพระราชทานพระราชานุญาตเจ้าดารารัชมีได้กล่าวบังคมทูลว่าแม้จะมากเป็น1 ข้อก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามก็กลายเป็นว่า1 ข้อแห่งคำมั่นสัญญานั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6จะขอพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างพระตำหนักพระราชทานเพื่อดำรงพระชนชีพในช่วงวาระสุดท้ายปัจจุบันยังอยู่เลยนะครับถ้าท่านขึ้นเชียงใหม่คราวหน้าคุณนาได้ไปแวะเยี่ยมชมพระตำหนักดาราพิรมซึ่งปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์ทางจุฬาเป็นเจ้าของดูแลครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต้องยินดีกับจุฬาด้วยที่ได้รับสืบทอดมาไม่งั้นอาจจะขายไปอะไรไปหมดสิ้นไปแล้วแต่จุฬายังจัดงานถวายเนื่องในวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ทุกปีในเดือนธันวาคมพระตำหนักดาราพิรมจะเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดกลางๆที่ผู้คนไปเยี่ยมชมและจะเกิดความรู้ความเข้าใจถึงความสัมพันธ์ของเจ้านายฝ่ายเหนือกับประเทศสยามที่มีมาช้านานภาพนี้เป็นภาพที่งดงามมากของชาวเชียงใหม่กระผมขอปิดท้ายแล้วกระผมจะกราบลาท่านเพื่อเป็นเพลงแห่งกำลังใจที่จะให้กับทุกท่านเป็นข้อคิดแล้วก็เกิดพลานุภาพที่จะช่วยกันรักษาประเทศชาติให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองสืบไปในวันข้างหน้าให้ลูกหลานของเราและพวกเราจะได้นอนตาหลับได้เพลงนี้กองทัพเรือเป็นผู้จัดทำชื่อว่าเพลงธงชาติขับร้องโดยนักเรียนชั้นเล็กๆของวัฒนาวิทยาลัยโรงเรียนเก่าของคุณแม่กระผมเชิญท่านรับชมครับ
ใจกันนานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยใจโลกสะบัดอย่างเดียวดายเสียจนชินถึงเวลาเลี้ยวมองคงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกันให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชนรู้สึกกังวลอนาคตของลูกหลานถ้าเห็นสามสิ่งจากคุณเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะตื่นมาขอให้สามสิ่งจากคุณเหมือนกันเมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะเกิดมาต้องขอบคุณทางกองทัพเรือและก็โรงเรียนพัฒนาวิทยาลัยครับกราบขอบพระคุณทางโครงการเสาหลักเพื่อแผ่นดินหลักสูตรเกียรติยศในครั้งนี้กระผมถือเป็นเกียรติให้กับตนเองอย่างมากเลยที่กระผมและครอบครัวจะขอรำลึกถึงทุกท่านตลอดไปขอฝากบ้านฝากเมืองกับทุกท่านด้วยครับนับว่าเป็นสิริมงคลยิ่งสำหรับสถาบันหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินในครั้งนี้นะครับในโอกาสนี้ก็ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานรุ่นพลเอกชัยพรรัตนแพทย์ได้กล่าวขอบคุณในนามของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินเกียรติยศรุ่นที่4ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับเรียนท่านของผมพระราชาอิสกุลจากที่พวกเรานักศึกษาหลักสูตรเสาหลักเพื่อแผ่นดินได้รับฟังคำบรรยายจากท่านและวิทยาที่นั้นผมขออนุญาตกล่าวเรียนว่าพระสถิตในดวงใจไทยทั้งชาติสิ่งที่ท่านเป็นข้าราชการของแผ่นดินท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งต่างๆด้วยความจงรักและภักดีท่านน้อมนำเอาศาสตร์แห่งพระราชานำมาแก้ไขปฏิบัติงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ท่านไปรับราชการในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านทำให้วิกฤตกลายเป็นโอกาสพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่รับทราบถึงคุณงามความดีของข้าราชการแห่งแผ่นดินท่านนี้พวกเราคงรับทราบแล้วว่านอกจากที่ท่านจะเป็นข้าราชการที่มีความจงรักภักดีแล้วนั้นเลือดในกายของท่านนั้นสืบสายมาจากเชื้อพระวงศ์การปฏิบัติหน้าที่ของท่านถึงได้ตระหนักและเป็นแบบอย่างที่ดีกับพวกเรานักศึกษาเสาหลักเพื่อแผ่นดินรุ่นเกียรติยศรุ่นที่4ผมคิดว่าประสบการณ์และความรู้ที่ท่านได้กรุณามอบให้พวกเราวันนี้จะเป็นแนวทางที่พวกเราทั้งหลายนำศาสตร์แห่งพระราชาไปเป็นบัตรหน้าที่ในกิจการงานของตนเช่นเดียวกับที่ท่านได้กรุณาปฏิบัติให้เห็นเป็นแบบอย่างในโอกาสนี้กับผมขออนุญาตกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งและคิดว่าทุกๆหลักสูตรของเสาหลักเพื่อแผ่นดินท่านคงมีโอกาสมาถ่ายทอดถึงความจงรักภักดีความมุ่งมั่นที่ปฏิบัติตามศาสตร์แห่งพระราชาในลำดับต่อไปผมขออนุญาตเชิญท่านผู้บริการหลักสูตรนะครับได้กรุณามอบของที่ระลึกผมขออนุญาตมอบพระหลวงปู่ทวดนะครับเพื่อให้ท่านเป็นสิริมงคลในนามของนักศึกษาเสาหลักครับขอเรียนเชิญตัวแทนประธานกลุ่มทั้ง6กลุ่มครับขอการเรียนเชิญด้วยความเคารพครับเชิญเลขารุ่นด้วยครับที่ธรรมนัสครับ ข
ยุทธการขับพี่เที่ยวไปนานการขับพี่เที่ยวไปนานความตื้นตันใจและดีใจมากๆที่เห็นครูดูคนแบบขอเชิญพี่ๆสำหรับ ขอเชิญพี่ๆที่ถ่ายภาพนะครับบันทึกภาพร่วมกับพนักท่านด้านหน้าพระฉายาลักษณ์นะครับขอการเป็นเชิญให้ความเคารพครับจึงมาหาพี่ครับหลังจากที่ถ่ายภาพรวมแล้วนะครับขอความกรุณากลับมาที่ห้องนี้นะครับเพื่อให้โอกาสได้นำเสนอต่อนะครับขอหมู่3กลุ่มที่3กับกลุ่มที่4นะครับเรียนเชิญ นำเสนออีกเหรอ หลังจากที่ถ่ายภาพแล้วนะครับขอความกรุณากลับมานะครับ